Hi guys, welcome or welcome back to my channel. My name is Pace, and today we're going to be watching the second episode of Ticket to Heaven. As I said in the first video, I have already seen this episode. I've seen the first 3 episodes already, but I want to rewatch them with you guys so I can have the entire series on my channel. The last episode ended with them in the swimming pool waking up and being stared at by all of their classmates and Master Pack and the father. So yeah, let's get into seeing what's happening next. ลูกรู้ใช่ไหมว่าเด็กที่อยู่ที่นี่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปพ่อฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะแทนรักชื่อบาสลูกบาสนะบาสนักบุญมาโทรมิวตอนนี้ม.6 เทอม 2แล้วมึงยังเข้าใหม่แล้วมึงจะทำไงบาสแต่ถ้าลูกยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่แล้วก็พ่อก็คงต้องเชิญลูกออกจากโรงเรียนนะกูเชื่อเรื่องพระเจ้าจริงวะกูเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงกูเชื่อว่าพ่อแม่กูอยู่กับพระองค์อยู่ข้างบนนั่นเจ้ากูอาจจะไม่ได้ใจดีกับพระเจ้าเหมือนกันกลับบ้านสร้างแต่เรื่องนะเรา I'm wondering, is he kicked out of the school or is he just suspended for a few days or for a week or something? ถึงก้องกิจจะผิดที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่เราสองคนก็มีส่วนที่ผิดนะ How were they at fault? They were just เขาแค่ trying มาช่วย to ผมนะครับพ่อการมีน้ำใจมันก็ดี matter แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ควรจะมาบอก blow up ไม่ก็มาสเตอร์ภาคไม่ใช่ช่วยกันปกปิดแบบนี้ ถ้าเรื่องราวมันใหญ่โตไปกว่านี้ล่ะฮะเราจะทำยังไง then they would have come to you. ผมขอโทษครับพ่อบ าสเราออกไปได้แล้วไปพ่อไว้ใจฝากให้เราดูแลเพื่อนใหม่ He's พ่อ just คิ a ดว่าแทน boy. น่าจะจัดการได้ดีกว่านี้นะลูก You're expecting a child to look after another child. ต่อไปพ่อหวังว่าลูกจะดูแลเขาให้ดีขึ้นนะพ่อฝาก Or ด้วยละกัน you could take better care of him. ได้ครับพ่อ It's not Kanrak's ไม่ได้ครับ duty to look after Bart and keep him out of trouble.มานั่งขยันอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ยฮะไม่ได้ขยันครับต้องลงโทษมาเสื้อผ้า เรียกพี่ก็ได้ห่างแค่2-3 ปีเองไม่ต้องเต็มนิ้วตลอดหรอกเฮ้ยโดนลงโทษก็ต้องใจหน่อยดิวะเพื่อคัดหมดเล่มมึงจะได้สำนึกผิดบ้าง
He doesn't even know กู what he ไม่รู้ did มึงผิดอะไร wrong. เลยพี่ ให้มึงคลิกร้อยหน้าก็ไม่ดีขึ้นหรอก Exactly. Just explain it to him at least. If you think he did something wrong, มาช่วยเล่นหน่อยขาดคนนึง then not just tell him รีบมานะพี่ you did wrong, son, but เฮ้ยเตะบอล tell เป็นเป him ล่า what exactly is the thing that you think he did เป็น wrong. นะแต่ว่าไม่รู้จักใครเลย แล้วไงวะ มึงต้องอยู่นี่อีกเป็นปีนะเว้ย ไม่คิดจะมีเพื่อนบ้างเลยเหรอ I don't know if you plan to make any friends. อยากเตะก็ตามมาแล้วกัน มา I like that Master Pack actually, like, at least tried to invite him. ข้าแต่พระเจ้า โปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้า และอาหารที่จะรับประทานนี้ เดชะพระนามพระบิดา พระบุตร และพระจิตร อาเมน Every time they say Amen, I want to say it with them. It's still ingrained in me. And Bart obviously made sure he wasn't in the room for the แล้วแต่มึง for saying grace. บัส This scene I find weird. Like Tanarak's friend pretending to be mad. It kind of doesn't make sense to me. Like, why would you do that? ไปนั่งที่อื่นก็ได้ มึงนั่งนี่แหละ กูล้อเล่นเฉย But why? ๆมึงจะไปนั่งข้างถังขยะทำไม นั่งนี่เลยมึง มึงรู้ป่ะ ว่าเด็กพวกเนี้ยกลัวมึงต่อยหมดอะแต่กูไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ยเพราะพระเจ้าท่านได้สอนไว้ว่า จงรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวท่านเอง Yes. พี่คงแล้วพี่คงเคยโดนเพื่อนบ้านต่อยปะ เดี๋ยวมึงจะโดนกูต่อย กินข้าวไป แล้วจริงไหมวะ Even church ที่มึง boys ต่อย are เพื่อน just จากโรงเรีย boys นเก่าหมัดเดียวล่ว at ง the end of the day. โอ้พี่โคตรสมรักเลยว่ะ แล้วถ้ามึงไม่พอใจกูนี่มึงจะต่อยกูปะ No. Sometimes I don't understand boys. บัสไอ้ที่มันล้อกันมันโกรธไหม Oh. ไม่นะเฉยๆทำไมอ่ะ คือถ้าไม่ชอบเนี่ย กูจะได้บอกมัน ทีหลังจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอีก It's sweet that Tanrak is concerned about Bart. Always teasing.
สมุดวิชาคำสอนม .6 ทับ 1เนี่ยไปคืนเพื่อนด้วยนะ ผมได้เต็มไหมครับมาสเตอร์ เอ้าก็เดี๋ยวลองไปเปิดดูสิไอคนที่ได้ไม่ถึงครึ่งเนี่ยนะให้ไปพบมาสเตอร์วันอังคารหน้าด้วย ได้ครับ ไปสอนก่อนนะ สวัสดีครับ Well done. Can't be easy to อ่ะ fit in into a new school and trying to get good grades. I definitely remember I had to change schools when I was about 11, and I had a really hard time in some subjects to follow the curriculum that they were on. พี่คงเดทมันถ้าจะนั่งก็ขอไว้ก่อน ขอนั่งได้ป่าวะ I do feel sorry for Kong here. ขอให้มึงเรียนรู้เรื่องขึ้นแล้วกัน Obviously he would want to sit next to his friend, like his best friend.เอาล่ะเลิกเรียนแล้วพวกเราอย่าเพิ่งรีบกลับนะไปลงชื่อกลุ่มทำกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้กันก่อนส่วนเด็กทุนที่ยังไม่มีกลุ่มเนี่ยก็อยู่กลุ่มตามปีที่แล้วได้เลย งานคิดไม่ต้องทำอะไรด้วยวะ ต้องสิ มึงชอบทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ Nothing. กูไม่ชอบทำอะไรเลยอ่ะ ต้องทำอะไรจริงๆวะ ต้องทำดิ ยิ่งเราเป็นนักเรียนทุนเนี่ย ยิ่งต้องทำ ต้องมีหน้าที่ ส่วนบดียังไม่มีกลุ่มนี่ไปอยู่แผนกต้อนรับแล้วกันส่วนคนไหนที่จำกลุ่มไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูในรายชื่อครูอีกทีนึงนะครับ มึงอยู่กลุ่มไหนวะ กูอยู่ชมรมประสานเสียง กูอยู่ด้วย ไม่ได้ ยิ่งมึงไม่ได้ทำอะไรเนี่ย กูว่ามึงอยู่แผนกต้อนรับก็ดีแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ I love their little ไม่เอา banter that they have. กูไม่มีเพื่อนเลย รู้จักมึงอยู่คนเดียว มึงทำงานไปเดี๋ยวก็จะคอนเฟิร์มไง True. You would get to know more people if you didn't work where he works. But Bart doesn't want to know anyone else. What does it look like? โหติงส่วนนี้ทุกวันเลยอ่ะเปล่าอ่ะ วันนี้กูมาสวดใช้โทษ ใช้โทษ ใช้โทษอะไรวะ For getting into trouble? จริงๆอ่ะ เรื่องมึงกูก็มีส่วนผิดแหละ ตามที่พ่อบอก มึงผิดที่มาช่วยกู มึงก็เลยซวยไปด้วยเนี่ยนะ Exactly. You did the Catholic thing of helping him.
ที่หลังต้องช่วยกู ถ้ามึงรู้สึกผิดนะ มึงก็ช่วยไปสอบวิชาคำสอนให้ผ่าน เพราะว่าพ่อเนี่ย ให้กูเนี่ย มาเป็นบัดดี้ให้มึง นะงั้นมึงก็ติวให้กูดิ ทำไมกูต้องติวให้มึงด้วยก็เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เพื่อนกันตอนไหน And again with the banter. Like they have such a good rapport with each other. Where does he always get his bikes? ไอ้บาสมึงเลิกทำผิดกฎสักทีได้ไหมวะ เดี๋ยวกูเนี่ย จะซวยไปด้วย ไม่เห็นมีป้ายไหนบอกกูเลยว่ากูห้ามออกนอกโรงเรียน Well, มันคือกฎบ้านแมกดาลีน it's kind of implied that you can't leave. ต่อไป ความลุ่มหลงคือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา แล้วถ้ามันหยุดไม่ได้ มึงก็ต้องฝืนไง ฝืนทำไมวะ เคยกินโรตีร้านนี้หน้าโรงเรียนปะ Talking about two different lusts. ถ้ามึงนอกเรื่องอีกนะ กูเนี่ย จะไม่ติวให้มึงแล้วนะ ครับผม Yes, sir. Bob takes tiny bites. เดี๋ยว เดี๋ยวเลิก นิดนึง It looked like he was going to draw on his face Leave for a now. second. เดี๋ยวกูทำวัดเย็นไม่ทัน ดูดิมึงดูอะไร ถ้ามี3 คน คนศรัทธา คนรัก คนหลงทาง ใน3 คนนี้มี1 คนพูดความจริงเสมอ มี1 คนพูดความจริงบ้างโกหกบ้าง และมีคนหนึ่งพูดโกหกเสมอ คนศรัทธาพูดว่าคนรักพูดความจริงเสมอ คนรักพูดว่าคนหลงทางโกหกเสมอ คนหลงทางพูดว่าคนศรัทธาไม่พูดความจริงเสมอ ใน3 คนนี้ ใครโกหก ใครพูดจริง I would need a pen and pencil to figure this out. I've done riddles like this before, but I have a hard time visualizing it in my head, so I kind of need to write it down ถามจริงเหรอ to be able to think about it better. ทำอะไรพวกนี้เนี่ย ยุ่ง โอเคแยกย้ายครับแยกย้าย พงเอาเลยดิ And you can see that he's thinking about doing something mischievous again. ไพรัตน์กรวิทย์มาครับบดินทร์บดินทร์ He gone. บดินทร์ไปไหนอะ เห็นดาวทองสองสีรุจีแจ้งบอกให้แสดงถึงพระพุทธาว่าพระองค์ทรงทำอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดณพื้น
interesting hearing these songs in Thai now, because obviously I know them in my native language, but I've never heard it in a different language before. มาหาใครปะครับ พอดีเขาบอกว่าชื่อผมอยู่ในกลุ่มเนี้ยครับ ชื่อบดินทร์ครับ หรอ ไม่มีนะ ไม่มีชื่อบดินทร์ เขาบอกว่าเขาฝากบอกไทยรักมาแล้วครับ Don't get Tandak into trouble again. ยังไงไทยรัก Don't make him lie. That's พอดี mean. ผมลืมครับขอโทษทีครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นร้องเพลงเป็นไหม ถ้าผมร้องไม่ได้แล้วผมช่วยยกของได้ไหมครับ ไอ้ยกของต้องช่วยกันยกอยู่แล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นลองมาเทสเสียงดูก่อน เผื่อว่าจะได้มีสมาชิกเพิ่ม อ่ะ เชิญด้านหน้าเลย วางกระเป๋าก่อน เพลงอะไรดี เดี๋ยวมาเซิร์ฟเพื่อนช่วยเล่น เพลงก่อนแล้วกันครับ ก่อนโมเดิร์นด็อกโอเค อ่ะ ส่งคอร์ดให้เพื่อนหน่อยประมาณนี้ ในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใสข้างกายไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไปบนโลกที่โหดร้าย The teacher looking impressed. Never noticed that before. โอเคโห สุดยอดเลย อ่ะผมให้เพื่อนมาร้องดีนะเนี่ย โอ้อ่ะ Of ถ้าอย่าง course, นั้น Gemini เดี๋ can ยวก็ sing. อยู่พาร์ทเดียวกับแทนรักก็แล้วกัน เผื่อแทนรักเขาจะช่วยเทรนด้วย นะฝากด้วยนะแทนรัก อ่ะไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นก็ได้ เห็นดาวทองร้องเป็นเนาะ เรากำลังซ้อมเพลงนี้กันอยู่ครับ ได้ครับ ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพวกเราอีกรอบหนึ่งนะ I want to sing along, but I can't sing, so I'm not gonna do it. I'm not putting you guys through that. เดี๋ยวเก็บห้องเรียบร้อยมาเสื้อผักล็อกห้องเลยแล้วกันนะ ครับผม กดินช่วยเพื่อนด้วย คนนี้นี่ใครวะ นักบุญเซซิเลีย คนที่ร้องเพลงตอนตายเหรอ คนที่ร้องเพลงในใจ แม้ตอนตาย ท่านเลยได้เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ดนตรี I didn't actually know that. Or maybe I've learned about it and I forgot it. ร้องเพลงในใจ It's been a few years since I learned about พระ Catholicism. เจ้าได้ยินเราเสมอ นี่มึงรู้จักนักบุญทุกองค์เลยปะเนี่ย แทนคำว่ารัก เรื่องจริงที่อยากให้เธอรู้ กี่คำที่ดูมีความหมาย เพลงอะไรวะ ไม่เคยได้ยินเลย แทนคำว่า
ถึงชื่อแทนแล้ววะฮะ In my country, you can't really ask people why they're named something because the answer would always be, well, my parents like the name. Like, in my country, we don't really choose names due to the meaning of the name. แล้วมึงสรุปทำไมมึงชื่อแทนรักวะฮะ เอ้าพี่แทน แล้วพี่คงเดชอ่ะ อ๋อ มันน่าจะอยู่ที่แปลงเกษตร เอ้านึกว่าอยู่ด้วยกันซะอีกไปพวกมึงงั้นไปช่วยพี่คงดีดแปลงเกษตรด้วยเลย ตอนนั้นแม่กูมีลูกยากเลยมาขอพรที่นี่ พอแม่มีกูเลยตั้งชื่อกูว่าแทนรักอะเพราะว่าเป็นตัวแทนของความรักที่แม่พระมอบให้ That's sweet. สายประคำเนี้ยแม่กูเป็นคนเอามาถวายเองไงพอกูคิดถึงแม่กูก็จะมาที่เนี่ย It's nice that he has a place where that's connected to his mom, where he can มาบอกแม่พระว่า think about her and feel connected to her. ถ้าวันหนึ่งกูได้ไปสวรรค์พากูไปเจอพ่อแม่หน่อย Things like that are always hard for me because I don't believe in heaven, but I'd like to believe in heaven for other people because I want them to have the afterlife that they want. So that's kind of my philosophy, thinking that whatever afterlife someone wishes for, that's what they get after death. แต่ละ มา He's clinging to him. เอ้า ไอ้แทนกับใบบามันสีกันตอนไหนวะ นั่นแหละดิ มันไปสนิทกันตอนไหนวะ ไอ้คง มึงอยากรู้มึงก็ไปถามมันดิ อ้าวคุณคง ผมก็นึกว่าคุณรู้ซะอีกก็คุณสนิทกับแทนสุดเลยนี่หว่า Kong must feel alone right now. ผู้หญิงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Honestly, the woman that's me trying to figure out how to ช่วยพูดหน่อยสิ record these reactions. เนี่ยมันจะเซ It took me hours, ทำไม่ได้อะ but I managed it. หายไปแล้วเนี่ย เครื่องนี้มันไลฟ์ไม่ได้ครับมันเป็นซีลอมอ่านได้อย่างเดียวครับ ว่ากูจะเซฟใส่แผ่นอะมันเซฟไม่ได้อะทำไงอะปิดงั้นเธอดูให้หน่อยดิมานี่นั่งเลยมันเซฟไม่ได้เลยอะ อ๋อ ไฟล์มันใหญ่ไปครับงั้นต้องแยกเป็น2 แผ่นครับ เนี่ยทางฝ่ายวิชาการอะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนจากการส่งเอกสารมาเป็นไฟล์แทนอะเธอแล้วในนั้นอะมีแต่โครงงานนักเรียนทั้งนั้นเลยนะแล้วครูก็ทำไม่ค่อยจะเป็นอะเนี่ยแล้วถ้าไฟล์ผู้เธอหายนะตายครูตายเลยนะ ไม่หายหรอกครับ อันนี้ผมเซฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ครูอยากปิดโปรแกรมก็พอครับ เฮ้ยแต่เธอก็มีแววเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจไม่อยากไปต่อทางศาสนาแล้วเนี่ยเธอก็ไปทางสายวิทย์ก็ได้นะ ไม่ก็สายปวสอะไรอย่างเงี้ย ทางสายอาชีพอะก็ได้ ดีปะ เอาให้จบม .6 ก่อนดีกว่าครับ
Yeah, แค่ I นี้ผม think คิดถึงจะตายแล้ว he's hoping to just finish เฮ้ย school for ว่า once. เธอแทนรักมาสนิทกับบาสได้ไงเนี่ย อ๋อ ไม่ได้สนิทครับ สงสารมันครับ เห็นมันไม่มีเพื่อน And again with the banter. มิสซาสิ้นสุดแล้ว จงไปในสันติสุขของพระเจ้าเถิด ใครวะ อ๋อ เชอรี่กับโอ๋อะเพื่อนแถวบ้านตอนเด็กเพื่อนจริงเหรอ Bart trying to suss out if Tanrak likes one of them. โอ๋ Little does he know. นี่บาสเพิ่งเข้ามาตอนม .6 ไปดิเดี๋ยวกูไปเก็บของก่อน เราอะไม่มาโบสถ์นานเลยนะ ต้องช่วยแม่ขายของอ่ะในช่วงที่ผ่านมาแกต้องไปหาหมอเราเลยต้องอยู่ร้านแทน น้าติ๋มสบายดีนะ ก็ดีแหละ รู้ยังตรงบ้านแทนอ่ะเขาจะทำเซเว่นแล้วนะ You just say that so เขาทุบไปแล้วเหรอ casually. นานยังอะ จะเปิดอยู่แล้วถูกแป๊บเดียวสร้างแป๊บเดียวเองแก This could have been delivered a little bit แล้ว more ต้นชม empathetically. พู่ข้างบ้านยังอยู่ปะ โอ้ยต้นนั้นตายไปตั้งแต่ก่อนทุบบ้านอีกแต่แกจำได้ปะตอนเด็กๆอ่ะที่เราปีนขึ้นต้นชมพู่อ่ะตกลงมาโคตรเจ็บเลยโหยแม่เราอ่ะด่าเป็นอาทิตย์กว่าจะหาย แกดูเงียบขึ้นเยอะนะแทนรัก Well, he's sad. อ๋อ His home got โต torn ขึ้น down. อ่ะ The only thing เรา that ไปก่อนนะ one of the only things that was left of his parents is gone now. Obviously, he's going to be quiet now. It's good to see that Bart is getting a bit more social now. Why หายไปไหนนานทำไรอ่ะ ซ้อมเพลงเล่นงานคริสต์มาสอะ เล่นให้ดูหน่อยดิ ได้ดิ Tease. กูบอกว่ากูซ้อมอยู่ เ
มึงเครียดอะไรมึงบอกกูได้นะเว้ยรู้เปล่า They've not known each other for long, and he can still see when he's down. สอนไหนเล่นไงอ่ะเอาเป็นขอซีแล้วกันซีเหรอมีอีกวะ B minor ไหนวะเนี่ย ใช่ Show off. บาสมึงนี่ขี้แกล้งเหมือนกันเลย กูไม่บอกว่ากูเล่นไม่เป็นนี่อยากให้มึงสอนเฉย Okay, but it was implied that you can't play. ให้มันดาวขอร์ดทั้งหมดเนี่ยชอบขอร์ดไหนวะ มันก็พอทุกขอร์ดปะวะ ไม่ดิถ้าสมมติว่ามึงเลือกได้แค่คอร์ดเดียวในชีวิตเลยเลือกคอร์ดไหน น่าจะเป็น C แล้วกัน The first time I watched this, I actually thought he was going to pick one of the minor keys because obviously minor keys are used for more รู้ว่ามัน of จะ a เลือกคอร์ดนี้สิ melancholy mood in music. กูมองมึงดีนะ So I thought he would be แล้ว a มึง bit on the melancholy ชอบโน้ตไหน side, on the sad side. ไหนตัวเนี้ย ทำไมวะ มันดูแปลกแยกดิดูอยู่ผิดที่ผิดทาง ดูจะอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่ Opening up about himself without actually having to open up about himself. Well done. เราเล่นเพลงนั้นกันปะ What song? I'm jealous of people who can sight read music. I've played guitar in the past and I've always struggled with sight reading. This montage is so cute. Them having fun, them getting closer.
And the song is beautiful. Like, Gemini and Fallout can sing so beautifully. I'm really excited to see, well, I'm not sure if international fans are going to be able to see the musical they are putting on. But if they are live streaming it, I'm thinking about watching it. ถ้าผมพูดภาษาต่างๆของมนุษย์หรือภาษาทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักผมก็เป็นเหมือนค้องหรือชิงฉาบที่ส่งเสียง นี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย The fact that they already basically held hands is very sweet. But also surprising. Like, at this point, I wouldn't expect them to be holding hands already. That feels very forward. บาส And of course, Bart is going to get him into trouble again. กูรู้นะว่าใครโกหก โกหกเลยวะ เกมรับสมองไง คนหลงทาง คนรัก คนศรัทธา กูได้คำตอบแล้ว ตอบว่าอะไรอะ ยังไม่อยากนอนกันใช่ไหม ต้องเวลานี้เลยเหรอวะ กูอยากรู้ตอนเนี้ย I know plenty of reactors have already said it because I've watched plenty of reactors say it, but this punishment เพราะกูต้องโด makes นลงโทษ no เป็นตัวช่วยในพื้นที่ sense. สุสานนี่ไง They are getting punished for being out of bed after bedtime เฮ้ย by getting out of bed. Like, it makes no sense. ได้ยินอะไรปะกูได้ยินอะไรปะ Now it's Bart's turn to มึงเดินไปคนเดียวเลยไป get Tanrak มึงเรื่องเดินกูมึงโดนทำโทษเนี่ย scared. นะไปไม่มีอะไรหรอกมึงกลัว The branch in the back of the tree is scaring me. Like, You're safe flowing in the wind. Also, what kind of punishment is going to a cemetery and writing down the names of saints? ชื่อเดียวกับนักบุญกูเลย ว่าไงยอนมาติดแทนละมึงรู้ปะเราจดชื่อนักบุญไว้มั่วๆมาเซอร์ไม่รู้หรอก I mean, Master Puck is the one who takes care of the school, doesn't he? ก็จริง So he would know วันหนึ่งมาเซอร์พาเขาทำอะไรบ้างวะ the นอกจากจับ cemetery. ผิดพวกเราเนี่ย Or he could just go there and check if มาเสื้อผ้า you เขาเป็นคนดีนะเว้ย did the assignment correctly. เขาเป็นมาสเตอร์จิตวิญญาณของกู จริงๆอ่ะ What is a spiritual เขาไม่ดู mentor? หรอก Like, I've never heard ถ้า of วัน that. หนึ่งมันเป็นมาสเตอร์ขึ้นมา ใครจะกลัวมึงวะมึงดูโคตรใจดีเลย Spiritual mentor. The only thing I could อ่ะ think of right now is 9 what's similar that I know 20 is at baptism there is Okay. always one person like your godfather เอ้ยเดี๋ยวดิ or godmother who is supposed to be อุตส่าห์ออกมาแล้ว like อะ helping you ออกไปซื้อโรตีกิน be กัน part of the religion. So that kind of is in the same vein of being a spiritual Yeah, mentor, well, but
นี่มึงไม่เคยหนีออกจากโรงเรียนเลยเหรอ I don't know it in any other sense of the way. And of course Bart is getting him to break more rules. ไปจริงเหรอ ไปด้วยกันดิงั้นฝากของเลย The thing is, he doesn't want to do it, but he also doesn't leave. Tandarak, I mean. มันสูงว่ะ ช่วยหน่อยดิ The way he helps him up is so funny. Because he could just prop his foot up with his hands. But no! He hugs his entire legs. One, 2, 3 ไปด้วยกันจริงเหรอ ไปด้วยกันดิอ่ะเดี๋ยวมาช่วย That's a bit too rebellious for him. He's fine with helping you get out, but going out himself is a bit too much. เดี๋ยวรอกูแป๊บนึงนะกูกลับมา ความลุ่มหลงคือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา แล้ว And it's ถ้าหยุดไม่ได้ ไปด้วยกันจริงเหรอ ไปด้วยกันดิอ่ะเดี๋ยวมาช่วย Once again, Bart takes tiny bites. เนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาฝาก กินหน่อย เร็วกูจะไปนอน Accepting the roti feels like giving into desire to him. ช่วยหน่อย I would love to know if Bart did that on purpose, like playing around with his lip and his finger. Tanrak being mesmerized. กินแล้ว And giving into temptation by eating the roti. And Bart being happy about it.
Gemini and Fourth are such good actors. แล้วนอนดีกูปวดฉี่ Like, เนี่ย with hardly any words, they convey so much information. ฉี่นี่ดิ It's ไม่ it's หรอ so good watching them. This feels very uncomfortable. Like, give him some space. Give yourself some space. แม่นวะ Don't comment on his aim. Once again, I'm wondering what's going through Bart's head. คำตอบคือคนหลงทาง If he's doing this on purpose to test something out, to test out the boundaries, to test out, to see Tanorak's reaction. Once again, giving into temptation and desire. Which obviously is considered a sin. So I can't imagine the fight in Tanorak's head right now. Fight against himself. How much of this did Bart see? Washing away the sin, or trying to at least.
This shot is so beautiful and tragic at the same time. So yeah, that was episode 2. Obviously a little bit of a harder hitting one. I'm gonna try to record episode 3 either later today or tomorrow, and then we're all caught up with the episodes. Episode 3 is probably my favorite at this point of the ones that are already out, and then can't wait for Saturday to come for the next episode. So yeah, hope you guys enjoyed and see you in the next one. Bye!